พอถ่ายเกียร์ถอยแล้วกล้องก็จะตัดไปที่กล้องหลังนะฮะซื้อรถตู้เก่าเอามาทำรถนอนแต่ไม่มีเครื่องเสียงเลยอย่างนี้ก็แย่สิครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับความบันเทิงอะไรก็ไม่มีเลยไม่ได้ละครับจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วเราก็เลยไปสั่งซื้อจอ Android มานะครับเอาแค่พอใช้ครับราคาไม่ได้แพงมากนะครับก็มาแกะกล่องดูก็จะมีจอนะครับอันนี้เป็นขนาด10 นิ้วใหญ่กว่าช่องเดิมของรถที่มีให้ช่องเดิมจะเป็นขนาด7 นิ้วครับอันนี้เป็น10 นิ้วในกล่องก็จะมีสายมาให้ด้วยนะครับก็จะมีสายต่างๆนะครับเป็นสายที่เอาไว้ต่อกับจอ Android แล้วก็ต่อจากจอ Android เนี่ยไปเข้ารถนะครับอันนี้จะเป็นปลั๊ก RCA เอาไว้ต่อพ่วงพวกเครื่องเสียงต่างๆนะในอนาคตนะครับแล้วก็จะมีปลั๊กที่เราจะต้องไปต่อสายไฟนะอันนี้จะไม่ใช่ปลั๊กตรงรุ่นนะครับก็เดี๋ยวเราต้องไปไล่สายกันนะครับแล้วก็จะมีสาย USB มาให้นะครับ2 เส้นแล้วก็จะมีสาย GPS นะครับผมแล้วเราก็สั่งซื้อกล้องหลังมาด้วยครับเป็นของตาฟุ้งในกล่องเนี่ยจะมีสายมาให้5 เมตรนะครับผมพอแน่นอนสำหรับรถปกตินะครับแต่รถนอนของเราเป็นรถตู้ก็จะต้องสั่งมาให้ยาวกว่านะครับผมก็สั่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่จะเป็นกล้องนะครับ AHD นะครับเนื่องจากว่าขนาดของช่องจอเดิมอยู่ที่7 นิ้วแต่เราซื้อจอที่มันใหญ่ขึ้นนะครับเป็นขนาด10 นิ้วนะครับจำเป็นจะต้องใช้หน้ากากที่เป็นอะแดปเตอร์มาช่วยด้วยนะครับเราก็สั่งซื้อมานะครับเป็นหน้ากากของจอ Android ขนาด10 นิ้วนะครับตามรูปเลยบากตรงนี้นิดหนึ่งนะครับสำหรับรถของเราซึ่งเป็น Toyota Commuter เนี่ยเราก็มาเริ่มขั้นตอนในการถอดคอนโซลตรงนี้ก่อนเลยนะครับถอดไม่ยากครับก็แค่ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับแต่ต้องค่อยๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีเขี้ยวนะถ้าดึงแรงเขี้ยวหักตกเหวเลยนะครับก็จะไม่ค่อยถนัดนิดหนึ่งนะดึงมือเดียวนะครับอีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่นะครับเราก็มาเริ่มทำการเชื่อมสายครับที่ให้มานะแล้วเราก็ร้อยสายนะครับที่เป็นสาย USB นะครับแล้วก็สาย GPS วางไว้เลยนะว่าเราจะติดตั้งตรงไหนนะครับแล้วเราก็ร้อยสายมาหล่อไว้นะครับส่วน USB เนี่ยผมร้อยมาไว้ตรงเก๊ะเก็บของนะครับซ่อนไว้ตรงนี้ส่วน GPS เนี่ยเราเดินไปไว้ตรงเสา A ข้างหน้านะครับไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะก็ทำการวายสายเรียบร้อยนะครับส่วนตัวสายนะครับที่เขาให้มาเนี่ยนะก็จะเป็นสายที่จริงๆแล้วนะครับสำหรับจอ Android เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับผมสำหรับทุกยี่ห้อเลยนะแต่เราต้องมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าสายของเราเนี่ยที่เป็นรถของเราเนี่ยสายไหนคือสายอะไรบ้างนะครับแต่สำหรับของผมเนี่ยเป็นรถตู้ Toyota Commuter นะผมก็ไปเช็คมาแล้วนะครับก็จะเป็นตามด้านขวาเลยนะมีแบตลบแบตบวกสวิตช์กุญแจอะไรเงี้ยนะฮะเราก็จำไว้นะครับว่าสายที่มาจากรถของเราสีอะไรเป็นไฟอะไรนะครับแล้วเราก็มาเทียบกับทางด้านซ้ายนะที่เป็นสายของจอ Android นะครับผมแล้วเราก็ทำการเชื่อมสาย2 ฝั่งเนี้ยเข้าด้วยกัน
นะครับพันให้เรียบร้อยนะครับจะใช้เทปพันสายไฟหรือว่าจะเป็นท่อหดก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับส่วนของผมเนี่ยผมจะใช้เป็นท่อหดนะครับแบบนี้เลยก็เชื่อมเรียบร้อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็ป้องกันการช็อตกันนะหลังจากนั้นครับเราก็มาทำการเอาจอเนี่ยนะฮะมาติดเข้ากับหน้ากากนะครับซึ่งเขาก็จะมีสกรูมาให้นะครับ4ตัวก็ค่อยๆขันนะควรจะใช้เป็นสว่านมือไขควงมือมากกว่านะถ้าใช้เป็นสว่านเครื่องก็เดี๋ยวอาจจะน็อตทะลุได้นะครับแล้วเราก็เอาหน้ากากเนี่ยมาประกบเข้ากับคอนโซลที่เราถอดมาได้เลยนะครับก็ทดลองเขย่านะครับแน่นหนาครับไม่ล่วงแน่นอนนะฮะไม่ใช่ขับไปแล้วล่วงนะฮะขั้นตอนถัดมาครับเราก็มาทำการร้อยสายกล้องหลังนะเราจะติดกล้องหลังด้วยนะครับก็เริ่มร้อยสายตรงจุดที่เราจะใส่จอ Android เนี่ยเราก็ร้อยไปนะครับตามช่องซึ่งผมจะร้อยไปตามขอบประตูนะครับเริ่มจากประตูหน้าเลยตรงนี้ก็จะมีขอบยางอยู่นะกล้องอาจจะเก็บไม่หมดนะครับค่อยๆร้อยไปนะครับตามขอบยางเลยนะแล้วเราก็เริ่มร้อยสายมาทางด้านหลังนะครับซึ่งในวิดีโอเนี่ยจะเห็นว่ามีหลายสายนะฮะที่มีหลายสายเนี่ยเพราะว่าผมตัดสินใจที่จะเดินสายลำโพงข้างหลังเพิ่มด้วยนะครับเนื่องจากว่ารถตู้ Toyota Commuter เนี่ยเดิมๆเลยจะมีลำโพงแค่ด้านหน้านะครับซ้ายขวาแต่รถที่ผมซื้อมาเนี่ยเผอิญเขามีช่องลำโพงอยู่ทางด้านหลังนะครับผมก็เลยถือโอกาสว่าโอเคงั้นเราซื้อลำโพงมาเพิ่มนะครับผมติดทางด้านหลังแล้วก็ร้อยสายมาเลยนะฮะแล้วก็เชื่อมจากตัว Android เราก็จะร้อยสายทีเดียวเลยจบนะครับซึ่งในการร้อยสายครั้งนี้นะครับผมเอาสายกล้องบันทึกนะครับผมมาด้วยนะก็สังเกตดูจะมีหลายสายนะครับส่วนใครที่อยากดูวิธีการติดกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับว่าติดตั้งอย่างไรนะครับแบบไม่ต้องใช้ที่จุดบุหรี่นะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูวิดีโอในช่องได้เลยนะครับมาถึงจุดที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นจุดที่ยากที่สุดที่ทำให้การติดกล้องของเราครั้งนี้ใช้เวลานานกว่ารถปกตินะฮะเนื่องจากว่าพอเป็นรถตู้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องร้อยสายผ่านทางประตูหลังตรงนี้นะครับร้อยออกมาตรงนี้นะจากตัวรถแล้วเราก็จะร้อยขึ้นมาตรงนี้หลังจากนั้นเราก็จะร้อยจากรูตรงนี้นะครับให้มาโผล่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะร้อยจากรูตรงนั้นนะครับลงมาข้างล่างนะครับที่จะไปอยู่ตรงป้ายทะเบียนรถของเรานะฮะอีกฝั่งหนึ่งนะครับสังเกตดูว่าจะหลายขั้นตอนมากนะครับตรงนี้ยากมากเลยนะครับผมเพราะว่าเราต้องการเก็บสายให้อยู่ในตัวรถนะครับเราก็จะเริ่มแกะจุกยางตรงนี้ออกก่อนนะครับขออภัยนะครับถ้ากล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนตั้งเนี่ยไม่รู้ว่ามันไกลนะฮะก็เลยต้องซูมนิดนึงนะครับแล้วเราก็ร้อยสายครับที่เราร้อยมาเมื่อกี้นะฮะจากทางด้านหน้านะครับอันนี้มันก็จะยากนิดหนึ่งเพราะว่าผมตัดสินใจร้อยทีละหลายๆสายเลยนะครับความจริงถ้าเป็นสายกล้องหลังอย่างเดียวหรือกล้องบันทึกด้วยอีกสายหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีแค่2สายนะครับแต่นี้ผมเอาสายลำโพงมาด้วยนะครับทั้งหมดอีก4สายเลยนะฮะมันก็เลยดูยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าทำไปเลยทีเดียวนะจะได้ไม่ต้องร้อยบ่อยๆนะครับ
ก็ร้อยไปเลยนะนะครับเราก็จะร้อยจากตัวรถเนี่ยให้ออกมาทางจุกยางตรงนั้นนะครับพอโผล่จุกยางตรงนั้นเสร็จเราก็จะร้อยกลับไปนะครับตรงจุดเชื่อมที่จะเป็นฝาหลังของเรานะฮะแล้วก็จากฝาหลังเนี่ยนะครับเราก็จะร้อยให้ออกรูตรงนั้นก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีจุดแยกที่มันจะต้องไปทางช่องลำโพงของเรานะฮะรวมถึงจุดแยกที่จะไปติดตั้งกล้องบันทึกด้านหลังด้วยนะครับก็ถือโอกาสร้อยไปเลยทีเดียวนะครับนะครับจุดที่จะยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นรูที่ไกลกันมากนะครับผมจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะครับเป็นตัวนี้ก็คือเอาลวดเนี่ยนะฮะที่เราซื้อก็คือซื้อจากร้าน Mr. DIY นี่แหละนะฮะประมาณ20 บาทนะครับเอามาพันกับสว่านนะครับแล้วก็ให้สว่านเนี่ยหมุนไปนะฮะจนเกิดเป็นเกลียวแบบนี้นะครับยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าช่อง2ช่องที่เราต้องการร้อยผ่านกันเนี่ยมันค่อนข้างไกลกันเห็นไหมฮะเนี่ยก็คือต้องร้อยจากรูตรงนั้นเนี่ยให้มาโผล่ตรงรูข้างล่างนะครับเราก็เริ่มทำการเอาสายไฟที่เราต้องการจะร้อยเนี่ยนะฮะอาจจะร้อยทีละเส้นก็ได้นะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมร้อยเนี่ยคือผมไม่รู้เลยว่ารูข้างในเนี่ยมันมีความแน่นหรือว่าหลวมอะไรยังไงนะครับก็เลยตัดสินใจร้อยทีละเส้นนะครับก็เอาสายไฟเนี่ยมาพันกับลวดนะครับแล้วก็แยงเข้าไปนะครับแยงเข้าไปตามช่องนี้ให้มันมาโผล่แบบนี้นะครับเดี๋ยวทุกคนดูนะผมร้อยจากรูนี้นะให้มันทะลุผ่านมาตรงนี้นะครับลอดไปนะลอดไปแล้วมันก็จะมาลงมาอยู่ข้างล่างนะครับมาโผล่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวพอเราดึงลวดออกมาเนี่ยสายไฟที่เราอันไว้เมื่อกี้ฮะมันก็จะออกมาด้วยนะครับผมก็ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะครับของด้านหลังนะครับวิธีการก็คือใช้ลวดเหมือนกันแต่อันนี้จะง่ายกว่าแล้วเพราะว่าระยะเนี่ยมันคือสั้นๆเลยนะครับก็คือแค่จากตรงไฟส่องทะเบียนนะฮะอันนี้จะเป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยใช้ในการสอดกล้องมองถอยหลังนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่มีรูที่จะสายไฟลอดได้แน่นอนนะครับแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเอาสายไฟของกล้องเนี่ยพันกับลวดนะครับแล้วเราก็ดึงมาเลยฮะดึงจากทางด้านนอกเข้ามาด้านในนะครับผ่านทางรูที่จะเป็นสายไฟไปส่องป้ายทะเบียนนั่นแหละครับพอเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จัดวางตำแหน่งให้กล้องของเรานะครับว่าจะอยู่ตรงไหนพยายามให้อยู่กลางให้ได้มากที่สุดนะครับแต่เนื่องจากรถตู้เนี่ยมันกลางไม่ได้เพราะว่ามันจะมีมือที่จะต้องเอาไว้เปิดประตูฝาหลังนะครับถ้าใครนึกภาพออกนะผมก็เลยให้มันเฉมาทางด้านซ้ายมือของเรานิดนึงนะครับนะครับเราก็มาทำการต่อเชื่อมสายไฟนะครับที่เชื่อมมาจากกล้องนะครับโดยจุดแรกนะครับก็คือจะเป็นตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นจุดที่เราเชื่อมนะครับกับปลั๊กที่เป็นปลั๊กไฟนะไฟเลี้ยงกล้องนะครับจุดถัดมานะครับก็จะเป็นจุดเชื่อมสาย AV นะครับก็จะเป็นสีเดียวกันนะเป็น AV ตัวผู้กับ AV ตัวเมียนะครับแล้วก็พันสกอตเทปให้เรียบร้อยกันหลุดนะครับจุดที่3นะครับที่ต้องเชื่อมนะครับก็คือตรงนี้นะซึ่งตรงนี้ครับจะมีสายไฟทั้งหมด3เส้นครับ
ตามรูปนะครับเส้นไฟสายที่1นะฮะซึ่งอันเนี้ยมันจะเชื่อมกับตัวสาย AV นะครับที่มาจากกล้องถอยหลังเมื่อกี้นะฮะอีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นไฟที่มาจากสายดำแดงนะซึ่งเราเอาสีแดงเนี่ยมาพ่วงตรงนี้และสีดำเนี่ยไปเสียบไว้กับตัวถังรถนะครับซึ่งก็คือสีดำก็คือเป็นสายกราวนะครับแล้วก็เส้นสุดท้ายในภาพเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับแต่ของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะครับก็คือสายที่เราจะเอาไปเชื่อมกับสายไฟถอยนั่นเองครับผมแล้วเราก็เอาไฟสายสีเหลืองของเรานะครับมาจ้ำเข้ากับหลอดไฟถอยเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะจ้ำแบบนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องถอดโคมไฟของเราออกมาก่อนนะซึ่งโคมไฟของรถแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับอยู่ตรงไหนนะครับสายก็ส่วนใหญ่นะฮะสายที่จะเป็นบวกก็จะเป็นสีเหลืองนะครับหรือสีแดงนะส่วนใหญ่ไฟที่จะเป็นสายที่มีไฟนะถ้าเป็นสีอื่นนะครับก็อาจจะเป็นสายลบสายกราวก็ได้นะครับแต่ของผมเนี่ยจะเป็นตัวสีแดงอันนั้นนะครับแล้วก็ทำการบากแล้วก็เอาสายไฟเนี่ยไปเชื่อมให้เรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับแล้วเราก็พันเทปพันสายไฟให้เรียบร้อยนะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ประกอบไฟท้ายของเราเนี่ยเข้าไปกับตัวรถให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมานะครับเราก็จะกลับมาที่ด้านหน้าของเรานะครับซึ่งเราจะต้องมาต่อสายที่จะไปกล้องหลังของเราเนี่ยให้เข้ามาที่จอนะฮะของเราโดยการที่เราให้มองหาสายที่มากับจอ Android นะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเป็นสาย AV ด้านหนึ่งนะแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นปลั๊กนะครับที่จะเอาไปเสียบกับจอนะครับซึ่งปลั๊กเนี่ยจะสังเกตง่ายๆหรือว่ามันจะมีเหมือนหนวดออกมา2หนวดนะครับซึ่งหนวดนี้มันจะเป็นหนวดที่เอาไว้รับสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับห้ามลืมเลยก็คือเราจะต้องต่อสายสีแดงอันนี้นะครับให้ไปเชื่อมต่อกับสายกล้องหลังของจอ Android นะครับถ้าจากรูปเนี่ยก็คืออยู่ในตำแหน่งที่5นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยจะต้องใช้ในการรับสัญญาณนะเวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับไฟที่ติดที่ท้ายรถของเราที่เป็นไฟถอยนะครับจะมาส่งสัญญาณให้จอเนี่ยทำการตัดภาพไปที่กล้องหลังของเรานั่นเองนะครับก็ทำการเชื่อมให้เรียบร้อยแล้วก็พันเทปพันสายไฟนะครับหลังจากนั้นก็ประกอบจอนะครับเข้ากับสายต่างๆที่เราได้ไวริ่งเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจอ Android ของเรานะครับที่ต่อกับกล้องหลังเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันในการใส่เกียร์ถอยนะครับพอใส่เกียร์ถอยแล้วกล้องก็จะตัดไปที่กล้องหลังนะฮะแสดงว่าระบบทุกอย่างใช้ได้ครับส่วนตัวจอ Android นะครับก็ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยสามารถฟังเพลงนะครับเล่นแอปพลิเคชันพื้นฐานต่างๆได้นะครับก็ถือว่าให้ความบันเทิงในการเดินทางของเราได้มากเลยทีเดียวนะครับสามารถนำไอเดียจากของผมนะครับไปทดลองทำด้วยตัวเองได้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ